الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ก่อนอื่นต้องขอชูกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่ทำให้อัลลอฮฺนั้นได้โปรดปรานให้กับพวกเราทุกคนที่เป็นผู้ที่เข้ามาเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กลับมารำลึกถึงอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ในช่วงเวลาที่เรานั้นมีชีวิตอยู่ทั้งเดือนท่านพี่น้องผู้ที่รักและผู้ที่เคารพในที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ทางศูนย์แนะนำอิสลามก็ได้มาพบกับพี่น้องด้วยกับนิมัตจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ด้วยการกำหนดของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่จะนำสิ่งดีๆมาเตือนทั้งตัวคนที่พูดเองและทั้งผู้ที่รับฟังทั้งทางวิทยุและทางไลฟ์สดต่างๆทั้งน้องผู้ที่รับของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก่อนอื่นต้องขอเตือนทั้งตัวผมเองและบรรดาผู้ที่รับฟังทุกท่านว่าให้เรานั้นจำเป็นต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى โดยการที่เรานั้นจะทำในสิ่งที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงสั่งใช้และให้เรานั้นออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงสั่งห้ามเพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรานั้นเป็นมุสลิมเป็นผู้ที่ยังเป็นต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และการที่เรายังเป็นต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى หวังในการกลับไปต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ด้วยการเมตตาจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى แต่พี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى วันนี้ผมจะมายกหัวข้อในการที่เรานั้นจะได้ตักเตือนทั้งตัวผมเองและทั้งพี่น้องผู้ที่รักฟังทุกท่านว่าสิ่งใดบ้างที่เราจะได้รับจากบทเรียนจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สอนให้กับเราเรื่องราวในหลุมความสุขเรื่องราวในสุสานเรื่องราวในกุโบร์เพราะแน่นอนท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى การมีชีวิตของเรานั้นย่อมเดินไปข้างหน้าเพราะชีวิตของเรานั้นเกิดมาจากเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มสาวและหลังจากนั้นเราก็สู่วัยชราแน่นอนทุกคนนั้นต้องกลับไปหาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ด้วยการกำหนดอายุเวลาที่อัลลอฮฺนั้นได้กำหนดให้กับพวกเราแล้วแต่ท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสุสานหลุมฝังศพนั้นจะเป็นที่พักแห่งแรกอย่างแรกหลังจากที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى หมายความว่าหลังจากที่เราได้ตายเสียชีวิตไปอุโบสถหลุมฝังศพนั้นจะเป็นสถานที่แรกที่จะเป็นการต้อนรับสำหรับบรรดาผู้ที่มาหาพวกเขานั้นศรัทธาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى แต่หากว่าเขานั้นเป็นผู้ที่ไม่อิหม่านในศรัทธาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อุโบสถนั้นจะเป็นสถานที่แรกให้กับบรรดาผู้ที่ไม่ศรัทธาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เช่นเดียวกันแต่ที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับพวกเราว่าอินนัลqabra al-awwal manzil min manzil al-akhirah แท้จริงสุสานหรือกุโบร์นั้นคือสถานที่พักแห่งแรกหลังจากที่เราได้ตายได้กลับไปหาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى فإن نجا منه فما بعده فأسعر منه ดังนั้นถ้าหากว่าเขานั้นรอดพ้นจากการทรมานในหลุมฝังศพในหลุมกุโบร์นั้นสิ่งที่จะตามมากับเขาคือด้วยกับการที่เขานั้นได้รับในความสุขสบายอัสรอมุมินฮูฟะอินลัมยันจิมินฮูฟะมาบะดะฮูอัชัดดุและความง่ายดายในวันกิยามะห์ที่เขาจะได้รับเมื่อเขาได้ลงไปอยู่ในหลุมกุโบร์แต่หากว่าเขานั้นได้รอดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นเป็นการง่ายดายและสิ่งเหล่านั้นที่เขาได้รับในการเจอที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบพวกเขาและสิ่งที่เขาเจอในภายหลังจากนั้นย่อมหนักกว่าสิ่งที่เขาได้รับในบุคคลที่พี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่าหากว่าเรากลับไปหาอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
แล้วเราไปเจอในความสุขสบายในหลุมกูโบท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือเครื่องหมายหนึ่งที่เราจะได้รอดพ้นในวันเกียรติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเทียบให้กับการทุกสิ่งแต่หากว่าเขานั้นเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้รับความทรมานได้รับความลงโทษได้รับการลงโทษในหมดแน่นอนว่าในวันเกียรตินั้นเขาจะได้รับการลงโทษยิ่งกว่าในบุคคลที่ต้องพูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เรานั้นจะได้รำลึกถึงเรื่องราวของหลวงปู่โบ๊ทนั้นเป็นข้อที่ดีให้กับเราได้เตือนทั้งตัวผมเองและทั้งพี่น้องว่าเรานั้นเตรียมเสบียงอะไรบ้างที่จะกลับไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านอิสมาอิลบินอัสซาบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ยินคนหลวงปู่โบ๊ทแล้วท่านอิสมาบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนั้นได้ร้องไห้อย่างมากจนกระทั่งบรรดาซอฮาบะห์ได้เห็นว่าท่านอิสมาบินอัสซานั้นได้ร้องจนคอของท่านได้เปียกด้วยกับน้ำตาของท่านและบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่พร้อมกับท่านอิสมาได้ถามว่าท่านนั้นในตอนที่ท่านได้พูดถึงเรื่องราวของสวนสวรรค์ท่านก็ยังไม่ได้ร้องไห้เหมือนกับการที่ท่านได้เห็นหลวงปู่โบ๊ทแต่ท่านอิสมาบินอัสซาบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกด้วยกับว่าการที่เขานั้นได้เห็นหลวงปู่โบ๊ทเสมือนว่าการที่เขานั้นได้รำลึกถึงการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะหลวงปู่โบ๊ทนั้นจะเป็นสถานที่แรกที่เขาจะได้รอดพ้นหรือว่าเป็นสถานที่แรกที่เขานั้นจะได้โดนลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเป็นการขัดเกลาจิตใจเป็นอันดับแรกที่เรานั้นได้รำลึกหรือว่าเรานั้นอย่าลืมตัวอย่าลุ่มหลงอยู่กับโลกดุนยาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้กับพวกเราว่าให้เรานั้นได้นึกคิดถึงเรื่องราวในหลุมกุโบร์อย่างมากมายท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากนั้นท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเรารู้แล้วว่าหลุมกุโบร์นั้นเป็นสถานที่แรกในการที่เราจะได้รับความสุขหรือความทุกข์หลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกด้วยกับหะดีษของท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนาอะฮัดะกุมอิซามาตะเมื่อคนหนึ่งคนใดจากพวกท่านได้เสียชีวิตไปแล้วอุริฎออะลัยอิลัยฮิมะกอดะฮูบิลกอดาติวัลอาชาเขาจะได้ถูกนำมาเสนอให้กับเขาได้เห็นในอนาคตที่เขาจะได้รับเจอทั้งยามเช้าและยามเย็นและหลังจากนั้นเขาก็ได้บอกว่าอินนะกานะมินันอะฮลินจันนะหากว่าเขานั้นได้ถูกนำเสนอในสิ่งที่อยู่ในสวนสวรรค์เขาก็จะเป็นฟะมินอะฮลินจันนะเขาจะได้เป็นชาวสวรรค์และหากว่าเขานั้นฟะอินกานะมินันอะฮลินนารฟะมินอะฮลินนารหากว่าเขานั้นได้ถูกนำเสนออยู่ในส่วนของการเห็นเรื่องราวในนรกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งฟะมินอะฮลินนารเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของชาวนรกفيقال هذا مقعدك حتى يبعثك الله إليه يوم القيامة และเขาจะถูกกล่าวว่านี่คือสิ่งที่ท่านและเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านได้ฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์ท่านจะได้เห็นเช่นนั้นท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องราวแรกที่ชาวนรกจะให้เรานั้นได้ชวนได้คิดดังที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราว่าหากว่าเรื่องราวของสวนสวรรค์ได้นำเสนอกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ได้จากโลกนี้ไปคืออยู่ในหลุมนรกเขานั้นจะเป็นส่วนหนึ่งของชาวสวรรค์หากว่าเขาได้นำเสนอเรื่องราวของสวนสวรรค์ให้กับเขาแต่หากว่าเขานั้นถูกได้นำเสนอจากเรื่องราวของนรกแน่นอนท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็ได้กลับไปอยู่ในนรกญะฮันนัมในวันกิยามะห์ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นได้ห่างไกลจากการลงโทษในหลุมฝังศพให้เรานั้นได้รอดพ้นและให้เรานั้นได้อยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่หะดีษบทนี้ท่านพี่น้องผู้ศิลป์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นหลักฐานและเป็นการเตือนสติให้กับเรานั้นได้เตรียมตัวอย่างมากมาย
ทางหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นบทเรียนให้กับเราเช่นดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าเรื่องราวของชาวสวรรค์ให้กับเราว่าดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อัลวากิอะฮ์ว่าفأما إن كان من المقربين สำหรับบรรดาผู้ที่หากว่าเขานั้นได้ตายเมื่อผู้ที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى فروح وريحان وجنة نعيم وجنة نعيم และดังนั้นความอิ่มความสดชื่นและสวนสวรรค์จะเป็นความโปรดปรานให้กับพวกเขาوأما إن كان من أصحاب اليمين และหากว่าเขานั้นอยู่ในกลุ่มทางด้านขวาหมายถึงผู้ที่ได้รับบัญชีด้วยมือขวาفسلم และท่านอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى บอกว่าดังนั้นความปลอดภัยจะเป็นการที่เขานั้นได้รับความปลอดภัยด้วยกับการที่เขาได้รับบัญชีด้านมือขวาอัศฮาบินจามีนวะอัมมาอินกานมินัลมุกัซซิบีนอัลฎอลลีนท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหากว่าเขานั้นอยู่ในหมู่ผู้ปฏิเสธศรัทธาหรือว่าอัลฎอลลีนหรือว่าเขานั้นอยู่ในผู้ที่หลงผิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบอกว่าฟานุซุลมิลญะฮีมและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเขาว่าดังนั้นสิ่งที่จะเตรียมไว้สำหรับพวกเขานั่นคือน้ำร้อนวะตัสลียะตุญะฮีมและสำหรับความที่เขานั้นได้ถูกลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยน้ำร้อนที่กำลังเดือดท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านี้จะเป็นการเตือนสำหรับพวกเราและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอินนะฮาซาละฮุวะฮักกุลยะกีนแท้จริงสิ่งเหล่านี้แหละคือความสัตย์จริงอย่างแน่นอนท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ได้บอกเรื่องราวของบรรดาผู้ที่อยู่ด้านมือขวาหมายถึงบรรดาผู้ที่ได้รับบัญชีด้านมือขวาที่อัลลอฮ์บรรยายว่าหากว่าเขานั้นได้รับบัญชีด้านมือขวาเขาจะได้ความสดชื่นความอิ่มเอมความสบายใจที่เขาจะได้พบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่หากว่าเขานั้นเป็นบรรดาผู้ที่รับบัญชีด้วยมือซ้ายเป็นบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเป็นบรรดาผู้ที่หลงผิดจากหนทางของอัลอิสลามท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการลงโทษด้วยน้ำร้อนที่กำลังเดือดการลงโทษด้วยการถูกไฟไหม้ด้วยสิ่งที่จะไม่เกียมให้กับพวกเขาสิ่งเหล่านี้จะเป็นการที่เตือนให้กับพวกเขานั้นได้อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลเลาะห์นั้นยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นความจริงอย่างแน่นอนท่านอิบนุกะซีรรอฎิยัลลอฮุรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวอธิบายอายะห์นี้ว่าเสมือนทั้ง3ลักษณะที่พวกเขานั้นได้พบเจอในขณะที่เขากำลังใกล้ตายเขาอาจจะเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรืออาจจะอยู่ในบรรดาผู้ที่ได้รับบัญชีด้านมือขวาหรือเป็นกลุ่มบุคคลแรกหรือเขานั้นจะอาจเป็นบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะก่อนที่เขานั้นจะเสียชีวิตพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะให้ได้เห็นสภาพของเขาความทรมานของเขาก่อนที่วิญญาณของเขานั้นจะออกจากร่างของเขาท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเป็นอายะห์อัลกุรอานที่จะมาเตือนสติทั้งตัวผมเองและท่านพี่น้องว่าให้เรานั้นได้เตรียมเสบียงก่อนที่เราจะกลับไปให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้เรานั้นเป็นบรรดาผู้ที่ได้รับบัญชีด้านมือขวาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์จะให้บทบัญญัติการกระทำของเราด้วยกับการอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้เรานั้นได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดานักวิชาการได้หลายท่านได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์นั้นได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในเช่นเดียวกันในซูเราะห์อัลฆอฟิรอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอันนารูยุรดูนอะลัยฮากุดูวัลวะอะชียะไฟนรกนั้นพวกเขาจะถูกนำมาให้เห็นทั้งในยามเช้าและยามเย็นวะยอมะยะกูมุสซาอะห์อัดคิลูอานะฟิรเอานอะชัดดัลอะซาบและในวันกิยามะห์นั้น
จะมีเสียงกล่าวว่าจงให้บริวารของฟิรเอานเข้าไปรับการลงโทษอย่างมหันต์ท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากว่าเขานั้นเป็นบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเขาจะได้เห็นสภาพของไฟนรกอยู่ตลอดเวลาในหลุมกุโบร์ท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอายะห์นี้ท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิบนุกะซีรเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้อธิบายว่าวิญญาณของพวกเขาจะถูกนำเสนอให้การลงโทษในไฟนรกในทุกๆเช้าทุกๆเย็นจนกระทั่งวันกิยามะห์มาถึงเขาในสภาพที่เขานั้นอยู่ในหลุมกุโบร์ท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความน่ากลัวของการลงโทษในวันกิยามะห์จะมานำเสนอให้เขาได้เห็นในสภาพที่เขานั้นทรมานอยู่ในหลุมกุโบร์แต่หากว่าเขานั้นเป็นบรรดาผู้ที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความผาสุกในสวนสวรรค์ก็จะมานำเสนอให้กับเขาดังที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากท่านหญิงอัสมาบินติอบีบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าวะละกอดอูฮิยะอิลัยแท้จริงได้มีวะฮยูมายังฉันว่าอันนะกุมตุฟตานูนฟีฮิฟิลกุบูริมิสลาเอากอรีบิมินฟิตนะตินดัจญาลว่าพวกท่านจะถูกทดสอบด้วยกับความทุกข์ยากเหมือนกับที่เคยถูกทดสอบเสมือนกับการทดสอบจากด้วยกับดัจญาลท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอีกว่ายุตาอะฮัดุกุมฟะยุกาลุละฮูแล้วคนหนึ่งจะถูกนำมาและกล่าวถามว่ามาอินมุกะบิฮาซัลรอจุลท่านคิดอย่างไรกับชายคนนี้หมายถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหะดีษบทนี้จะเตือนสติให้กับพวกเราว่าหากว่าเรานั้นไม่ได้เป็นผู้ที่อีหม่านไม่ได้เป็นผู้ที่เดินรอยตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะเป็นบรรดาผู้ที่ไม่สามารถตอบได้ว่าชายคนที่ถูกนำเสนอณที่หลุมกุโบร์นั้นเป็นใครแต่หากว่าเขานั้นเป็นผู้ที่อีหม่านท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาดูหะดีษต่อไปว่าฟะอัมมัลมุมินูฟะยะกูลหากว่าเขานั้นเป็นบรรดาผู้ที่ศรัทธาเขาจะตอบว่าวะฮุวะมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขานั้นคือมุฮัมมัดเขาคือศาสนทูตจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى جاءنا بالبينات والهدى وأجبنا وآمنا واتبعنا และชายผู้นั้นผู้ที่เป็นผู้ที่อีหม่านที่กำลังอยู่ในหลุมฝังศพจะตอบว่าเขานั้นคือบรรดาผู้ที่ได้นำสารจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ชี้แจงให้กับพวกเราคนที่เป็นทางนำเป็นผู้ที่ชี้นำให้กับพวกเราด้วยสารของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และเรานั้นจะตอบรับคำเชิญชวนหมายถึงสารที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาด้วยกับการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเขานั้นจะปฏิบัติด้วยกับการที่เขาศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกันท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือคำพูดของบรรดาผู้ที่ศรัทธาในสภาพที่เขานั้นอยู่ในหลุมกุโบร์เขาศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบนดุนยาและเขาปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบนดุนยาเขาก็จะได้รับการตอบแทนด้วยกับการตอบคำถามจากบรรดามลาอิกะฮ์ในสภาพที่เขานั้นอีหม่านต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกันและหลังจากนั้นฟะยุกอลุละฮูบรรดามลาอิกะฮ์ก็กล่าวเขาว่านัมซอลิฮันเขานั้นจงนอนอยู่ด้วยกับที่ของท่านด้วยเถิดท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากว่าเขานั้นเป็นผู้ที่อีหม่านและหากว่าเขานั้นเป็นบรรดาผู้ที่ไม่ศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบรรดาผู้ที่ไม่เดินรอยตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอดอะลิมนามินกุนตะละมูกินันและหากว่าแท้จริงเรารู้ว่าท่านนั้นศรัทธาท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือคำกล่าวของบรรดามลาอิกะฮ์ที่จะมาตะกล่าวให้กับบรรดาผู้ที่ศรัทธาวะอัมมัลมุนาฟิกูเอาวัลมุรตาบ
หากว่าเขานั้นท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคนที่กับขอบหรือว่าเป็นคนที่มีความสงสัยคำแข็งใจว่าเขานั้นเป็นใครท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชายผู้นั้นจะตอบกับบรรดามลาอิกะฮ์ว่าลาอะดรีอัยนะตะกุมาฟะกาลัตอัสมาอุเขาเหล่านั้นไม่แน่ใจว่าสิ่งเหล่านั้นที่เขาจะตอบท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าหะดีษจากท่านหญิงอัสมาว่าไม่แน่ใจว่าท่านหญิงอัสมากล่าวคำไหนหะดีษบทนี้ท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบ่งบอกให้กับเราว่าสิ่งที่บรรดาผู้ที่เป็นศรัทธานั้นผู้ที่กับกอบผู้ที่คำแข็งสงสัยในตัวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาจะกล่าวว่าลาอะดรีซะมิอตุนนาซิยะกูลูนชัยอัลฟะกุนตุลและเขาจะตอบกับบรรดามลาอิกะฮ์ว่าฉันนั้นไม่รู้ฉันได้ยินคนอื่นพูดตามมาอัลลอฮฺบัดท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราจะเป็นบรรดาผู้ที่อีหม่านการที่เรานั้นจะตอบคำถามในหลุมกุโบร์ได้นั้นเราต้องศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบนดุนยาเราจะต้องเป็นผู้ที่เดินรอยตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบนดุนยาเช่นเดียวกันเราต้องเช็คอามานในการที่เราตื่นนอนในสภาพที่เรานั้นขอบคุณต่ออัลเลาะห์แล้วหรือยังการที่เราตื่นนอนมาเราได้ขอบคุณด้วยกับการละหมาดซุบฮีแล้วหรือยังการที่เราได้พักผ่อนในช่วงเที่ยงเราได้ละหมาดซุฮรีแล้วหรือยังสิ่งต่างๆอันนี้เราต้องเดินต่อตามรอยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะหากว่าเรานั้นอยู่บนสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแสดงว่าเรานั้นรักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการที่เรารักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบนดุนยาแน่นอนในหลุมฝังศพเราก็จะตอบคำถามในคำถามที่เกี่ยวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังที่การที่เราอีหม่านต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى หะดีษจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่าอันนะยะฮูดียะตัลดะคอลัตอะลัยฮาหญิงชาวยิวท่านหนึ่งได้มาหานางหมายถึงท่านหญิงอาอิชะฮ์และได้พูดขึ้นว่าฟะซะกะรัตอะซาบันกับพูดถึงเรื่องราวหรือโทษภัยในหลุมฝังศพและนางก็กล่าวว่ากอลัตละฮาละอาซากิลลาฮูมินอาซาบิลกับและนางก็กล่าวว่าขออัลลอฮ์นั้นทรงรักษาให้พ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพด้วยกับการลงโทษในไฟนรกท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى فسألت عائشة رسول الله صلى الله عليه وسلم และท่านหญิงไอชานั้นได้ถามคำถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เกี่ยวกับหลุมกุโบร์ว่าอัลอาซาบิลกับฟะกาลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบว่าสิ่งที่ชาวยิวผู้หญิงชาวยิวคนนั้นได้กล่าวกับท่านหญิงไอชานั้นเป็นความจริงใช่แล้วและโทษภัยในหลุมฝังศพหรือในสุสานนั้นจะเป็นความจริงท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และท่านหญิงไอชารายงานไปว่าหลังจากนั้นฉันพบว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ท่านนั้นได้ละหมาดไม่ว่าท่านนั้นจะละหมาดใดก็ตามทุกๆครั้งก่อนที่ท่านจะกล่าวสลามจบการละหมาดท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ให้พ้นจากภัยพิบัติที่จะพบในหลุมกุโบร์เช่นเดียวกันท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นี่เป็นสุนนะห์หนึ่งที่จะฝากทั้งตัวผมเองและท่านพี่น้องว่าหากว่าเรานั้นจะเป็นบรรดาผู้ที่อีหม่านหากว่าเรานั้นจะเป็นบรรดาผู้ที่จะรอดพ้นจากการอาซาบการลงโทษในกุโบร์นั้นก่อนที่เราจะให้สลามในละหมาดนั้นเราต้องขอดุอาต่ออัลเลาะห์ سبحانه และ تعالى ดังสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลเลาะห์ سبحانه และ تعالى นี่คือสิ่งที่จะมาเตือนสติทั้งตัวผมเองว่าเสบียงที่เราจะเตรียมไปหาอัลเลาะห์ سبحانه และ تعالى นั้นเราต้องเตรียมอยู่บนดุนยา
หากวันนี้เราไม่นึกคิดถึงการตายของเราไม่นึกคิดในสถานที่แรกที่เราไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะรุ่มหลงอยู่กับสภาพดุนยาสีเสียงของดุนยาความคิดที่จะเห็นผู้คนนั้นแสวงหาความสุขอยู่บนดุนยาและได้รับความอบอุ่นอยู่ในดุนยาท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่หากว่าเรานั้นเอาช่วงเวลาช่วงวินาทีที่เราจะลำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราคิดว่าชีวิตของเรานั้นต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ากุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์แน่นอนว่าทุกชีวิตนั้นต้องได้พบได้สัมผัสในการที่เขาจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากว่าเรารู้ตัวรู้เป้าหมายว่าเราต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการเตรียมเสบียงในวันนี้ด้วยกับการที่เรานั้นได้กล่าวชะฮาดะห์ได้ปฏิญาณได้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการที่เราศรัทธาด้วยคำพูดของเราศรัทธาด้วยการกระทำของเราและศรัทธาด้วยหัวใจของเราท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์เมื่อเราศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและกล่าวปฏิญาณต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเรานั้นต้องรักษาการละหมาดวันหนึ่ง5 เวลาการละหมาดซุบฮีการละหมาดซุฮรีการละหมาดอัสรีการละหมาดมักริบการละหมาดอิชาเพื่อให้เรานั้นได้เชื่อมสัมพันธ์การขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาในทุกๆวันท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์หากว่าเรานั้นจะเป็นบรรดาผู้ที่ใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราเพิ่มด้วยกับการละหมาดสุนัตก่อนซุบฮี2 รอกะอะห์ก่อนซุฮรีหลังซุฮรีหรือว่าหลังมักริบหลังอิชาสิ่งเหล่านี้จะเป็นการตอบเสบียงให้กับเรานั้นจะได้ศรัทธาต่อการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกนำมาเป็นการแจ้งข่าวดีให้กับเราท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์เมื่อเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาศรัทธาต่อการที่เรานั้นได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการละหมาดด้วยการจ่ายซะกาตด้วยการถือศีลอดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่เรานั้นอดน้ำอดในการนินทาอดในการถูกว่าร้ายด้วยกับการอดทนด้วยกับการซิยามสิ่งเหล่านี้จะเป็นการเสบียงให้กับเรานั้นอยู่ในหลุมฝังศพจะพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพบรรดาผู้ที่จะได้รับบัญชีด้วยมือฟ้าและหากว่าเรานั้นมีความสามารถเราก็ไปทำฮัจญ์ท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเสบียงเล็กๆน้อยๆที่จะมาเตือนสติให้กับตัวผมเองและท่านพี่น้องนั้นได้ศรัทธาได้อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากมายท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เกี่ยวกับเรื่องราวของหลุมฝังศพที่เกี่ยวกับเรื่องราวของกุโบร์เพื่อมาเตือนสติให้กับเราท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องลองคิดดูว่าหากว่าวันนี้เราได้ยินถึงสภาพการตายของชายคนหนึ่งและหากว่าชายคนนั้นเปรียบเสมือนตัวของเราท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้คนนั้นรีบอาบน้ำรีบห่อศพรีบพาไปละหมาดและฝังหลังจากนั้นชายผู้นั้นก็ไม่เหลือใครแล้วคนที่เขารักที่สุดคือภรรยาของเขาคนที่เขารักที่สุดคือลูกๆของเขาคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเขามากที่สุดคือญาติของเขาทรัพย์สินที่เขาใฝ่หาทุ่มเททั้งแรงกายแรงพลังของเขาความคิดของเขาด้วยกับการที่ได้มาของริสกีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านั้นจะไม่ไปหาเขาแต่สิ่งที่จะไปหาเขาคือความดีในสิ่งที่เขาได้ทำและความชั่วที่เขาได้ปฏิบัติท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนว่าสิ่งแรกที่เขาจะได้ถูกสอบสวนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือการละหมาดเพราะการละหมาดนั้นจะไปอยู่ที่หัวของเขาเมื่อบรรดามลาอิกะฮ์จะมาสอบสวนของเขาหากว่าเขาเป็นบรรดาผู้ที่อีหม่านบรรดาผู้ที่ก้มสุญูดในการละหมาดแน่นอนว่าการละหมาดนั้นจะช่วยชะฟาอะห์ให้เขานั้นได้รอดพ้นจากคำถามของบรรดามลาอิกะฮ์เช่นเดียวกันท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เขานั้นกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกถึงการลักษณะของบรรดาผู้ที่เพิ่งเสียชีวิตท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัคเราะญะฮุลบุคอรีวะมุสลิมซึ่งมีใจความว่ามนุษย์คนหนึ่งเมื่อเขาถูกวางในหลุมสุสาน
แล้วเขานั้นคนใกล้ชิดหมายถึงคนที่สนิทคนที่เป็นญาติคนที่เป็นคนที่รักของเขาคือภรรยาของเขาลูกๆของเขาครอบครัวของเขาหรือคนที่มาให้กำลังใจกับครอบครัวของเขาเมื่อร่างของเขานั้นได้ถูกวางลงในหลุมฝังศพแล้วคนที่ใกล้ชิดของเขานั้นได้หันกลับและเขานั้นได้ยินถึงรอยเท้าของผู้ที่เดินกลับหันแยกย้ายกันไปโดยที่ตัวของเขานั้นท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในหลุมฝังศพโดดเดี่ยวและหลังจากนั้นบรรดามาลาอิกะฮ์2ท่านก็มาหาเขาแล้วได้ยกเขาให้นั่งลงและบรรดามาลาอิกะฮ์ก็ถามชายผู้นี้ว่าท่านนั้นรู้จักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่หะดีษที่เราได้เกริ่นไปแล้วเมื่อกี้ว่าหากว่าเขานั้นเป็นผู้ที่อีหม่านเป็นผู้ที่ทำตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาจะตอบได้ว่านั่นคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือศาสนทูตที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาแจ้งข่าวดีให้กับบรรดามนุษย์ชาติท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่หากว่าเขานั้นไม่เป็นผู้ศรัทธาเขาจะได้รับการลงโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขานั้นไม่สามารถตอบได้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือบุคคนชายที่จะมาแจ้งข่าวดีให้กับเขาแต่เขานั้นบอกว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นการที่เขาไม่รับทราบจากการที่เขาไม่ได้ปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้กับพวกเราว่าดังที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลบารรอบิลอาซิมรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะยกอายะห์กุรอานบทหนึ่งในซูเราะห์อิบรอฮีมว่าيثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت ท่านอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลเลาะห์ทรงให้บรรดาผู้ที่ศรัทธานั้นหนักแน่นด้วยกับการกล่าวที่มั่นคงนั่นคือการที่เขานั้นจะได้ตอบคำถามจากบรรดามาลาอิกะฮ์ด้วยความที่เขานั้นอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากว่าเราเป็นผู้ที่อีหม่านแน่นอนเราจะไม่มีความกลัวไม่มีความโศกเศร้าในการที่เราจะกลับไปให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการที่เรานั้นเป็นผู้ที่อีหม่านการที่เรากลับไปให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหลุมกุโบร์นั้นเสมือนการพักผ่อนของเราในบนดุนยาเป็นการที่เรานั้นทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะได้รับการทดสอบจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการที่เราจะอดทนด้วยกับการที่เรานั้นจะขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการที่เรานั้นมอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนทุกๆบททดสอบบนโลกดุนยานั้นอัลเลาะห์จะให้ผ่านด้วยกับการอนุมัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากว่าเขานั้นเป็นผู้ที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านบททดสอบนั้นแล้วแน่นอนในวันกิยามะห์ในหลุมกุโบร์จะเป็นการที่พักผ่อนสำหรับเขาอย่างสบายไม่มีแล้วในการที่เขาจะละหมาดในหลุมกุโบร์ไม่มีแล้วในการที่เขาจะจ่ายซะกาตในหลุมกุโบร์ไม่มีแล้วการที่เขาต้องหมกมุ่นอยู่กับการทำความดีในหลุมกุโบร์ท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับกันเขาจะได้รับความสุขสบายในสิ่งที่เขาได้ปฏิบัติบนดุนยาแต่หากว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาบนดุนยาเขาไม่ละหมาดบนดุนยาเขาไม่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนดุนยาเขาทำไม่ดีและไม่ต่ออัตต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไม่ดีต่อพ่อแม่ของเขาสิ่งเหล่านั้นจะเป็นการตอบแทนด้วยกับความหนักหน่วงด้วยกับการลงโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหลุมฝังศพนี้ด้วยกันแน่นอนว่าบนดุนยาเขาได้ทั้งความสุขและความทุกข์แน่นอนแต่หากว่าเขาอยู่ในหลุมฝังศพเขาได้ความสุขอยู่ตลอดเวลาแต่หากว่าเขาอยู่บนดุนยาเขาได้แต่ความสุขเขาอยู่ตามอารมณ์ของเขาในหลุมฝังศพเขาจะได้ความทุกข์ตลอดกาลท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเป็นหน้าที่ให้กับพวกเราทุกคนได้เลือกทางเดินที่เราจะใฝ่หาวันนี้เป็นเสบียงสำคัญสำหรับตัวผมเองและท่านพี่น้องหากว่าเรารู้เป้าหมายคือการกลับให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นนิอ์มะฮ์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับบรรดาผู้ที่อีหม่านทุกคนรู้ว่าเราเกิดมาเราศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการที่เราอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเรานั้นจะเดินทางกลับไปอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการที่เราอีหม่านเช่นเดียวกัน
นั่นคือเสบียงสำคัญคือเรารู้เป้าหมายที่เราจะกลับไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่ผมได้ยกตัวอย่างว่าหลุมกุโบร์นั้นเป็นสถานที่แรกที่จะวัดว่าเราอยู่ในสวนสวรรค์หรือว่าเราจะได้เข้านรกหากว่าเราอยู่ในสวนสวรรค์หลุมกุโบร์จะเป็นเสบียงเป็นความสบายเป็นความสุขให้กับเราแต่หากว่าหลุมกุโบร์นั้นเป็นนรกความทุกข์ความทรมานในหลุมกุโบร์เราจะได้รับก่อนที่เราจะไปได้รับการลงอาซาบการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ที่หนักหน่วงท่านพี่น้องผู้ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งแรกเมื่อเรารู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้นั้นจะเตือนสติให้กับเราสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือการที่เราอิสติฆฟารขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮ์นั้นทรงรักบรรดาผู้ที่ตอบัตกับเนื้อกับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราจะกลับเนื้อกับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งแรกคือเราต้องสำนึกถึงบทลงโทษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้กับความผิดที่เราได้กระทำและหลังจากนั้นเราต้องตั้งใจว่าเราต้องออกห่างจากความผิดนั้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหรือจากความผิดนั้นไปสู่สิ่งที่ได้รับผลบุญคือการอภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องออกห่างจากความผิดต่างๆด้วยกับการอิสติฆฟารในทุกๆวันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกตัวอย่างด้วยกับการอิสติฆฟารของท่านทั้งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่ไม่มีความผิดแต่ท่านนบีนั้นเป็นผู้ที่อีหม่านด้วยกับความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบียังขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่นับภาษาอะไรท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเป็นบรรดาผู้ที่มีความผิดอยู่ตลอดเวลาเราเป็นบรรดาผู้ที่อ่อนแอเราเป็นบรรดาที่ผู้ที่เมินเฉยต่อการทำความดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องมาลำลึกถึงความผิดที่เราต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการอิสติฆฟารเป็นอันดับแรกหลังจากนั้นเมื่อเรากลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในประการที่สองเราต้องใฝ่หาวิชาความรู้ที่จะได้เรียนรู้ว่าเราจะใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไรสิ่งแรกที่เราจะต้องเรียนรู้คือมะอาริฟะตุลลอฮ์การที่เรานั้นต้องเรียนรู้ในการรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนว่าหากว่าเราจะทำอามานอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่เราไม่เรียนรู้แน่นอนว่าอามานอิบาดะห์ของเรานั้นยังไม่สมบูรณ์ท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเราเตาบัตกับเนื้อกับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราจะไม่หันไปกับกระทำในความผิดบาปที่เราเตาบัตแล้วเราต้องศึกษาหาวิชาความรู้เพื่อเรานั้นได้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้ความโง่เขลาจากตัวของเรานั้นได้ออกห่างไปจากตัวของเราและให้ความเป็นบ่าวผู้ที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เข้ามาอยู่ในตัวของเราเช่นเดียวกันเมื่อเราเตาบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อเราศึกษาหาวิชาความรู้แล้วและให้เราปฏิบัติตามสิ่งที่เราเรียนรู้ท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความสุขที่เราจะได้รับบนดุนยาหากว่าเรารู้ถึงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานให้กับเราหากว่าเรารู้ถึงความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้กับบ่าวด้วยกับการที่เขานั้นจะอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นเสบียงในการที่เขานั้นจะได้ความสุขในหลุมกุโบร์เช่นเดียวกันเมื่อเขาได้เตาบัตเมื่อเขาได้เรียนรู้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อเขาได้ทำอามานอิบาดะห์ในสิ่งที่เขาได้เรียนรู้แล้วหลังจากนั้นให้เขาอิสติฆอมะห์ท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขานั้นได้ยึดมั่นบนแนวทางที่ถูกต้องด้วยกับการที่เขานั้นรักษาสิ่งที่เขาได้ทำต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความดีนั้นไม่ว่าความดีนั้นจะเป็นการที่เขาได้ทำอย่างเล็กน้อยแต่ให้เขาทำอยู่สม่ำเสมอหากว่าเขาทำอยู่สม่ำเสมอด้วยกับการที่เขาทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำในการตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเขานั้นหวังผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นเสบียงที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขานั้นจะได้รับบนดุนยาและเขาจะได้รับในหลุมกุโบร์เช่นเดียวกันเมื่อเขาทำอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นเล็กน้อยหรือว่าใหญ่แต่เขารักษาอยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้จะเป็นเสบียงให้เขาเช่นเดียวกันและหลังจากนั้นให้เขานั้นรักษาตัวของเขาให้เป็นบรรดาผู้ที่อีหม่านอยู่ตลอดเวลา
เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะกลับไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวินาทีไหนเวลาไหนวันไหนหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาเรากลับไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเป็นบรรดาผู้ที่เตรียมเสบียงอยู่ตลอดเวลานั้นมันจะเป็นการดีให้กับเราและมันจะไม่เป็นเวลาที่สายที่เราจะไปนึกคิดหลังจากที่เรานั้นไม่มีโอกาสกับเนื้อกับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายนี้ท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฝากทั้งตัวผมเองและท่านพี่น้องว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ในเรื่องราวของกุโบร์มีมากมายที่จะมาเตือนสติให้กับตัวเราและหากว่าเรานั้นเป็นบุคคลที่เอาความตายการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการเตือนสติให้กับตัวเราเป็นการเตือนสติให้กับภรรยาของเราเป็นการเตือนสติให้กับครอบครัวของเราที่จะให้เรานั้นได้เตรียมตัวในการทำความดีในการศรัทธาต่ออัลลอฮฺและในการตอบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นการที่เรานั้นจะได้ความสุขอย่างแน่นอนด้วยกับการเตรียมเสบียงของเราแต่หากว่าเรานั้นได้ละเลยได้ลุ่มหลงอยู่กับดุนยาได้ลุ่มหลงอยู่กับความร่ำรวยได้ลุ่มหลงอยู่กับสีเสียงได้ลุ่มหลงอยู่กับเกียรติยศได้ลุ่มหลงอยู่กับการยกยอให้เกียรติกับบรรดาผู้คนแน่นอนสักวันหนึ่งเรานั้นจะหลุดพ้นจากเป้าหมายที่เราได้วางไว้คือการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้อัลลอฮ์นั้นได้รักษาตัวของผมและบรรดาผู้ที่รับฟังทุกท่านให้เราเป็นบรรดาผู้ที่อีหม่านและบรรดาผู้ที่ได้รับบัญชีด้วยมือฝ่าและให้เรานั้นเป็นบรรดาผู้ที่ได้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพบรรดาผู้ที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดาผู้ที่ได้ก่อนที่วิญญาณของเขานั้นจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาได้กล่าวว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ด้วยกับการที่เขาปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดโดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ท่านพี่น้องผู้ที่รักอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى สุดท้ายนี้ขออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นั้นตอบรับกอมูลอามานอิบาดะห์ของเรารับบานาตะกับบาลมินนาอินนะกะอันตัสซะมีอุนอะลีมวะตุบอะลัยนาอินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีมและสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ผิดพลาดในการนำเสนอข้อมูลของผมสิ่งเหล่านั้นมาจากความบกพร่องของตัวของผมเองและขออิสติฆฟารต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งใดที่เป็นความดีนั้นมาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังว่าเราจะได้รับความดีและนำไปสู่การปฏิบัติและเราจะเป็นบรรดาผู้ที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมอัสตัฆฟิรุอินนะวัลฆอฟูรเราะฮีมศ็อลลัลลอฮุคนแล้วคนเล่าเขานำเอาไปความดีความชั่วแค่ไหนที่ทำไปในโลกดุนยาอิหม่ามพร่ำสอนว่าก่อนจะลับโลกาอย่ามัวหลงศักดินาลืมตัวไปว่าต้องลาโลกไปกระดาน3 แผ่นผ้าขาว3 ผืนอย่าคิดว่าจะยั่งยืนกับวันคืนหมุนเวียนเปลี่ยนไปต้องจากทรัพย์สินจากถิ่นที่อยู่อาศัยจะจนหรือรวยก็ตายเขานำเอาไปฝังในกุโบร์ต้องจากไร่นาสวนยางสวนผักจากคนที่รักต้องจากยศศักดิ์ใหญ่โตจะเก่งแค่ไหนเขานำไปฝังกุโบร์บางคนสร้างบ้านใหญ่โตแต่มีกุโบร์ไว้เป็นที่นอนกระดาน3 แผ่นผ้าขาว3 ผืนอย่าคิดว่าจะยั่งยืนกับวันคืนหมุนเวียนเปลี่ยนไปต้องจากทรัพย์สินจากถิ่นที่อยู่อาศัยจะจนหรือรวยก็ตายเขานำเอาไปฝังในกุโบร์ต้องจากไร่นาสวนยางสวนผักจากคนที่รักต้องจากยศศักดิ์ใหญ่โต
จะเก่งแค่ไหนเขานำไปฝังกุโบบางคนสร้างบ้านใหญ่โตแต่มีกุโบให้เป็นที่นอน